ก็ยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมปันตาอภิวาทน้อมระลึกถึงอย่างพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสวงหาซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่ขอนอบน้อมอย่างประธรรมคำสอนในศาสนานี้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ดีแล้วขอนอบน้อมระลึกถึงอย่างพระสาวกของ พระผู้มีพระภาคเจ้าอันมีทิฏฐิหมดจดและงดงามด้วยเสียงก้าวของข้าพเจ้าและขอถวายความเคารพนอบน้อมไหว้สามายังครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรพระสังฆาธิการสงฆ์สมณศักดิ์บัณฑิตนักปราชญ์ท่านผู้มีความรู้ทุกท่านทุกรูปมาด้วยความเคารพและขอเจริญสุขเจริญธรรมมายังพอออกไม่ออกศรัทธาอันมีป่อมอนแม่มอนป่ออุ้ยแม่อุ้ยปีป่านอาท่านผู้ฟังผู้มีบุญทุกท่านที่ติดตามรับฟังธรรมยามบ่ายทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่96เมกะเฮิรตซ์โดยการส่งลิงก์สัญญาณไปณอาคารสุเทพสุพรมครุประชาข้างหอพญาเมืองลายใจกลางเมืองเชียงใหม่และต่างเจ้าหน้าที่ส่งขึ้นไปอย่างแม่ไข่ลักก็คือวัดพระธาตุโดยสุเทพราชวรวิหารโดยความเอื้อเฟื้อผู้อำนวยการใจดีรัตนอุบาสกปอคูบรรรบนามวงพรมและขอบคุณในความเมตตาธรรมของท่านอาจารย์ผู้คอยเก้าเล้งและส่งสัญญาณไปถึงยังโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังที่อยู่ยังบ้านยังจองถึงสถานที่ที่อยู่หอรับฟังมีขึ้นหัวใจเป็นธรรมะท่านนั้นก็คือท่านพระอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกผู้คอยเก้าเล้งและส่งสัญญาณไปถึงยังโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังกันอยู่ในวันนี้โดยตนตัวอัตมภาพพระครูไพศาลสุตกรเจ้าอาวาสวัดทุ่งปลาเก็ตตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ออกในนามคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่และในนามคณะสงฆ์อำเภอสันทรายโดยมีหลวงพ่อธรรมผู้กุศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายอธิบดีสงฆ์วันนี้ก็มาอยู่กับการสลายญาติโยมท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังอยู่ที่ติดตามทางรายการวิทยุก็ตามที่ติดตามทางเฟซบุ๊กรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีคำอู่คำจ๋าที่เป็นคำคม
มีเรามีเราไม่มีเราคำสองคำนี้เนี่ยมันเป็นความหมายแห่งคำว่าอนัตตาแล้วก็จะหู้ต่อทีหลังที่เป็นหัวใจธรรมะในวันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะน้องว่าภาระบุญกุศลในการกระทำของบุคคลเหล่านั้นเป็นส่งผลอย่างแน่นอนเกิดขึ้นเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่มันมีแห่งความแน่นแฟ้นแม้กระทั่งในพุทธกาลก็ตามซึ่งมีรัตนอุบาสกและรัตนอุบาสิกาที่มีชื่อติดอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นก็คือท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐีหรือวงเรียกว่าสุทัตตะแล้วก็มีนางวิสาขาซึ่งเป็นรัตนอุบาสิกาวันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเราจะเห็นได้ว่าพ่อที่ดีสาธิตให้ลูกดูกตัญญูให้ลูกขันเป็นพุทธอุปถัมภ์อุปถากอย่างพุทธศาสนามามีภัยเกินเจ้ากับอนาถบิณฑิกเศรษฐีซึ่งเป็นแห่งคำว่าปกค้าชื่อเดิมก็คือว่าสุทัศน์แต่อนาถนี้อนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นปุถุชนคนยกย่องเพื่อว่าเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีครั้งหนึ่งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยู่ครั้งพระพุทธองค์นั้นประทับอยู่ในนครสวัสดีอย่างวัดวเชตวันมหาวิหารเกิดขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่บุคคลเฮาเกิดจะเห็นได้ว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี้ก็ได้สร้างวัดสร้างวาจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือวัดพระเชตวันคนทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งชื่อเสียงของตัวเองก็จะปรากฏเกิดขึ้นซึ่งนายสุทัตตะนี้ก็ได้พูดจากับเจ้าของที่ชื่อว่าเจ้าเชษฐ์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเจ้าเชษฐ์นั้นก็ที่แรกสุทัตตะนั้นก็ถามว่าจะขายที่ดินนี้หรือไม่อยากจะสร้างวัดสร้างวาพระเจ้าเชษฐ์นั้นผู้เป็นสหายอยากทดลองทดสอบแห่งความศรัทธาว่าถ้ามีทองปู่ในแผ่นดินนี้เต็มเอาจะยกมือขายให้ท่านพระเจ้าเชษฐ์นั้นก็ได้ดูแห่งความศรัทธาของนายสุทัตตะนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไขลองไขก็คือมาลองผู้เป็นเศรษฐีท่านสุทัตตะนั้นก็ได้นำเกวียนลากทองคำลากเหรียญลากอะไรยังมาปูแผ่นดินจนเต็มศรัทธาญาติโยมเทียบเต็มค้างตั้งหน้าวัดห้อมเล็กน้อยแต่พระเจ้าเชษฐ์นั้นก็บอกว่าที่นี้นี่มันน้อยเดียวเราขอมีส่วนบุญร่วมและเราขอใจชื่อของเรานั้นได้หรือไม่อนาถบิณฑิกเศรษฐีหรือว่าสุทัตตะนี้ก็มามีความขัดข้องเกิดขึ้นสุดท้ายคุณงามและความดีก็บอกว่าวัดพระเชตวันอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นผู้สร้างทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำตลอดจนถึงได้นิมนต์
อย่างพระภิกษุสงฆ์จำนวน2,000 รูปในแต่ละวันก็โดยมีองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประธานในการไปฉันภัตตาหารที่ยังวัดยังบ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐีอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี้ก็ได้ทำอย่างนี้จนบุตรธิดานั้นได้เกิดแห่งความคุ้นเคยเกิดแห่งความซึมซับและมีใจอ่อนโยนและมีใจจิตใจแห่งความในอนุเคราะห์สงเคราะห์แล้วก็ได้ลงมือทำอาหารการกินต่างๆนานาถวายอย่างพระภิกษุสงฆ์สาวกจำนวน2,000 รูปตลอดจนถึงทำอาหารไว้ให้กับบุคคลผู้สัญจรคนทุกข์คนยากคนบ่มีจะกินหรือโคสัญจรไปบ้านเหนือบ้านใต้ไปต่างเมืองก็ได้มายังปฐมว่าตั้งโรงทานไว้ในแต่ละวันสถานญาติโยมพี่น้องมหาเศรษฐีผู้นี้เป็นบุคคลที่มีสังฆะวัตถุสี่นั่นก็คือหมายถึงคำว่ามีทานก็คือการให้การช่วยเหลือในการให้โดยบ่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นมีทั้งในพระไตรปิฎกบอกว่าถ้าใครมาแล้วบ่รับสิ่งของกลับบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีผู้นี้ก็จะไม่ยอมนี่แหละสถานญาติโยมทั้งหลายการให้นั้นก่อให้เกิดแห่งความสุขและเกิดแห่งความปิติเกิดขึ้นประการที่สองสุทัตตะเศรษฐีผู้นี้หรือว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขาจะห้องอนาถดีกว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี้ก็ได้มีปิยวาจากับที่ไพเราะและนุ่มนวลเป็นคนที่มีคำว่าขวัญภาษาเหยียดหยามน้ำใจในสิ่งที่ให้กำลังอกกำลังใจเกิดขึ้นแล้วก็เป็นบุคคลที่มีอัตถจริยาก็คือมีความประพฤติทางด้านที่ดีทำอยู่สม่ำเสมอนั้นเกิดขึ้นสมณัตตาก็คือวางตนตัวเสมอต้นเสมอปลายอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าสังฆะวัตถุสี่นี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจของบุคคลเฮาต่อมาสถานญาติโยมทั้งหลายท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี้ก็ได้บางครั้งบางคราวก็อยากที่จะฟังธรรมมีการมอบหมายอย่างธิดาของตัวเองซึ่งมีอยู่3 คนด้วยกันหนึ่งนั้นก็คือมหาลัมพากันมหาสุภัทธาผู้เป็นปี่และผู้เป็นรองลงมาก็คือจุรภัทธารองลงมาสุดท้ายก็คือสุมาณเทวีสถานญาติโยมทั้งหลายปีเก่านั้นก็ได้อุปถัมภ์ยังสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตลอดจนถึงพระภิกษุสงฆ์สาวกและก็ได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุเป็นพระโสดาบันและต่อมานั้นเมื่อมีวัยที่จะมีครอบครัวก็ได้แต่งงานออกจากบ้านไปก่อนผู้ทำหน้าที่ต่อมานั้นก็คือน้องสาวชื่อว่าสุรภัทธาสถานญาติโยมทั้งหลายนางสุรภัทธาก็เดินตามรอยปี่และก็ได้ฟังธรรมและก็ได้บรรลุโสดาบัน
มาแตกต่างกันคือน้องล่าคือนางสุมนาเทวี เป็นธิดาสุดท้องของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีสดาญาติโยมทั้งหลายนางนั้นก็ได้อุปถัมภ์อุปถาอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระภิกษุสงฆ์สาวกเหมือนดังพี่สาวแล้วก็ได้ฟังธรรมองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ได้ตั้งบรรลุตั้งอยู่ในแห่งสกทามิผลเกิดขึ้นวันเวลาผ่านไปถึงจะเป็นฝั่งแห่งพระอริยบุคคลเฮาก็ตามตอนสุดท้ายมันก็จะต้องมีภายโลกเก็บและทำถึงแห่งคำว่ากาละกาละภาษาในที่นี้แปลว่าตายทำกาละสลายญาติโยมทั้งหลายท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนั้นก็ได้รับทราบข่าวว่านางนั้นเกิดแห่งความบ่สบายเกิดขึ้นแล้วโดยความหน้าที่แห่งความว่าพ่อลูกนั้นต้องมาก่อนได้ไปทำธุระมาแล้วกลับมาแบบด่วนแล้วก็ได้แม่พ่อนาลูกสาวสุดท้องก็ได้ถามว่าสุมนาเป็นจะได้พ้องลูกสาวนั้นก็บอกว่าไม่เป็นพูดของว่าเป็นอย่างดอกน้องบ่าวเนาะน้องโอ้ท่านเศรษฐีนั้นก็ตื่นอกตกใจโดยความว่าทำไมลูกสาวถึงมีความผิดเพี้ยนเฮาเป็นพ่อแต่ยังห้องเฮาว่าน้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเศรษฐีก็ได้ถามว่าเธอสติฟั่นเฟือนก็สมณเทวีก็บอกว่าบ่ได้ฟั่นเฟือนเฮามีสติน้องบ่าวในศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทีนี้นางก็ได้ทำกาละก็คือได้ตายไปก็ได้ตั้งศพแล้วท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนั้นก็ได้ไปยังวัดประเจตวันและร่ำให้จนไปถึงยังวัดประเจตวันเกิดขึ้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากาหารประการเช่นนั้นแล้วก็ถามว่าท่านเศรษฐีท่านเป็นอะไรอย่างมาวันนี้ถึงมีน้ำตาท่านก็ฟังธรรมอยู่แล้วว่าในชีวิตของคนเฮานี้บ่สามารถที่จะเป็นอมตะได้ความตายเป็นเรื่องธรรมดาอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็บอกว่าแม่นพระเจ้าค่ะในสิ่งที่ข้าพเจ้ากังวลก็คือลูกข้าพเจ้าก่อนตายนั้นได้บ่นเพ้อว่าข้าเป็นว่าข้าพเจ้าเป็นน้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้ถามประการเช่นนี้กลัวลูกนั้นจะไปสู่ในที่ภพภูมิที่บ่ค่อยดีก็เลยความเป็นห่วงเพราะว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ว่าลูกสาวนี้เป็นคนที่มีความดีมากทำหน้าที่และเป็นคนที่มีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปแล้วมาบ่นเพ้อประกาศเช่นนี้จะไปเกิดที่ไหนพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสแสดงธรรมว่าที่นางได้นั้นถูกแล้วในแห่งความเป็นอริยบุคคลก็คือท่านนั้นบรรลุเพียงแค่โสดาบันแต่ส่วนลูกสาวนั้นเป็นสกคามีผลลิ้นหวานเลยลูกสาวท่านไปเกิดในชั้นตุสิตมีแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงของพ่อว่า
อยู่ในชั้นทุสิตนั้นมีความบันเทิงในที่นี้ก็คือหมายถึงว่ามีกูอู้กูจาหรือไม่อย่างใดอย่างนี้เพราะว่าพระพุทธองค์ก็บอกว่าบันเทิงทั้งในภพนี้และในภพหน้าหมายถึงเขาว่าเกิดไปแล้วก็มีอย่างบริวารเทพธิดาต่างๆเกิดขึ้นมีผู้สนทนาต่างๆนานานี่แหละโยมพ่อโยมแม่เป็นสิ่งที่เราจะหันได้ว่าความหัวและความพัดผ้ามันเป็นสิ่งที่แม้กระทั่งพระอริยบุคคลนั้นก็ไม่สามารถที่ปฏิเสธได้ในเรื่องแห่งความตายเพราะว่าคนเราทุกคนนั้นความตายจะต้องบังเกิดขึ้นในสิ่งที่บุคคลเราจะหันคุณสมบัติของท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐีและนางสุมนาเทวีตลอดจนถึงพี่สาวของสุมนาเทวีก็คือความเป็นบุคคลที่เกิดมาแล้วเหมือนกับว่าทำคุณค่าให้กับตนตัวเองโดยการที่เกิดมาในชาตินี้ก็ด้วยบุญเก่าที่ตังท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐีได้กระทำไว้และก็ได้มาเสวยบุญในชาตินี้ในครั้งพระพุทธกาลและเกียรติศัพท์และชื่อเสียงคุณงามและความดีนี้มามีวันสูญสลายเกิดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันแล้วคำว่าอนาถปิณฑิกเศรษฐีเป็นของบุคคลบ่มีที่พึ่งในความหมายของมันก็คืออนาถปิณฑิกเศรษฐีที่เจ้าประชาชนยกย่องในครั้งพุทธกาลว่าอนาถปิณฑิกเศรษฐีก็หมายถึงว่าเศรษฐีผู้ไม่มีผู้กฎว่าไม่มีที่พึ่งก็คือไม่มีบุคคลก็คือยากจนนั่นแหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเศรษฐีนี้ก็ตั้งอยู่ในสังคหวัตถุสี่แต่จะประลงลึกลงไปหัวใจสำคัญที่จะอู้ในวันนี้คือเรื่องแห่งคำว่าอัตตาและอนัตตาพามาอู้ในวิถีชีวิตของคนเราศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางครั้งบางคราวชีวิตของคนเรานั้นมีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวังบางครั้งกับมีความเจ็บป่วยบางครั้งก็เกิดแห่งความพลัดพรากเราจะสังเกตและพิจารณาเห็นได้ว่าสุขก็อยู่กับเรามาเมินทุกข์ก็อยู่กับเรามาเมินกันเดียวก็สุขกันเดียวก็ทุกข์เปลี่ยนเวลากันไปบางครั้งวิถีชีวิตของคนเราก็มีปัญหาขัดข้องบางวันบางครั้งบางคราวสิ่งที่คนเราบ่อยากจะให้มันจากไปมันก็จากไปแล้วบางครั้งบางคราวคนเราอย่างเช่นอารมณ์เราจะปรารถนามากที่สุดก็คืออารมณ์ดีแต่อารมณ์ดีหรือว่าอารมณ์แห่งความสุขมันก็อยู่กับเรามานานแล้วสิ่งที่เราจะควรตั้งอยู่และจะทำอย่างใดให้มันสบายใจให้จิตใจของคนนั้นปล่อยวางมันได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ว่าโลกใบนี้ตกอยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์ก็คือความบ่เที่ยงแท้บ่แน่นอนและความคงทนสภาพมันได้และประสามารถที่จะบังคับบัญชามันได้ทำไมทุกเจ้าถึงอู้ถึงเรื่องอนัตตาเพราะว่าผู้คนเฮานั้นเนี่ยโรงประเด็นเข้าใจไปแห่งความยึดว่าตนตัวนี้เป็นของกูหรือว่า
ของตนตัวของเฮาเขาทำร้ายเฮาเขาด่าเฮาเขารังเกียจเฮาและสิ่งเหล่านี้เนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมันก็เป็นสิ่งที่ผู้คนเฮานั้นบ่อยากจะให้เกิดขึ้นถ้าเป็นความทุกข์ในคนเฮาจะพักใส่ไร้ส่งแล้วความสุขนี่เฮาจะอยากกอดรัดมันอยู่นานๆเกิดขึ้นแม้กระทั่งชื่อเสียงและเกียรติยศต่างๆนานาบางครั้งบางคราวสิ่งที่เฮาควรจำมันไม่จำสิ่งที่คนเฮาบอกควรจำมันจำแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเป็นแขกที่มาเยือนจะมาเยือนจิตใจของตนตัวของเฮาเองศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วมันมีกระบวนการอะไรอย่างเล่าที่มันก่อให้เกิดขังว่าตนตัวของเฮาที่เฮาเข้าใจนี่ว่าคือตัวของเฮามันก็มีกระบวนการขันธ์ห้าเดอก็จะอู้ลงไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาก็ลองมาดูสังเกตและพิเคราะห์กันทั้งภายโลกภายนอกและภายในจิตใจตนตัวของเราเองเราจะเห็นได้ว่าโลกใบนี้มันก่อตัวได้ก็เพราะว่ามีธาตุสี่ห้าหกถ้าเป็นในปัจจุบันมีดินน้ำลมไฟอากาศมีที่เราก็จะหันในตัวสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นถ้าลักๆก็คือธาตุสี่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือดินน้ำลมไฟมันเป็นสิ่งที่มีธาตุเหล่านี้ก่อให้เกิดแห่งโลกใบนี้เกิดขึ้นมาด้วยความสมดุลเกิดขึ้นในร่างกายตนตัวของเฮาก็เหมือนกันเฮาก็มาจากธาตุดินน้ำลมไฟก็เช่นเดียวกันแล้วเฮามาจากไหนเล่าเฮาก็มาจากพ่อจากแม่พ่อนั้นก็คือเป็นธาตุดินเป็นส่วนใหญ่แม่ก็เป็นน้ำศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเมื่อเชื้ออสุจิเกิดขึ้นระหว่างพ่อกับแม่ก็ได้เกิดแห่งคำว่าปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ของมารดาเกิดขึ้นแล้วในสิ่งที่บุคคลเฮาก็ลองสังเกตและพิจารณากันว่าวิวัฒนาการของบุคคลเฮาเมื่อเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นมาแล้วเฮาก็ไปยึดเข้าใจว่านี้ตนตัวของเฮานี้คือเป็นสิ่งที่เฮานารังเกียจแล้วเฮาก็ศึกษาต่อมาว่าถ้าว่ามันเป็นตัวของเฮาจริงเฮาก็จะต้องคงสั่งได้ว่าห้ามเจ็บห้ามแก่ห้ามตายแต่เฮาก็ไม่สามารถจะห้ามแก่ห้ามเจ็บห้ามตายนั้นได้นี่ก็คือเป็นกระบวนการในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วไอ้อย่างเราที่จะทำไอ้อย่างเราที่ทำเมื่อคนเหล่านั้นเดินลงทางผิดทางก็คือขันธ์ห้าสถานญาติโยมทั้งหลายแท้ที่จริงขันธ์ห้าก่อนมันก็มามีตัวตนเกิดขึ้นรูปก็เป็นสิ่งที่เกิดจากธาตุทั้งสี่มันก็มามีตัวตนเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตนสัญญาก็ไม่ใช่ตัวตนสังขารก็ไม่ใช่ตัวตนวิญญาณก็ไม่ใช่ตัวตนสรุปไปแล้วก็คือมันเป็นเพียงของที่เกิดขึ้นแล้วเฮาไม่ยอมเมื่อมันผ่านไปถ้าเฮาผ่านประการเช่นนี้อย่างเช่นว่ารูปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาลองพอรูปแม้กระทั่งรูปตนตัวของเฮาก็ตามเมื่อเฮาดูแล้วยามหนุ่มๆเฮาก็รอเอาการถ้าเป็นสาวก็เฮาก็พอแล้วสมัยเฮาเป็นสาวก็งามเหมือนกัน
แล้วทำไมความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันยังบ่คงที่ล่ะมันยังมีความเปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอก็เพราะว่ามันเป็นอนัตตาเราก็บ่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้และสุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่ภาพกาลเวลามันผ่านไปแต่มันเหลือเพียงแค่ความทรงจำความทรงจำมันก็ยังบ่มีความเที่ยงแท้และแน่นอนเกิดขึ้นเฮาก็พอรูปของคนเฮาเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเมื่อถึงทำกะละหรือว่าตายลงไปแล้วสุดท้ายเขาก็เอาเขาแล้วตนตัวของเฮาอันเป็นรูปนั้นอยู่ไหนเล่ามันก็หาคำตอบมาได้สุดท้ายก็เป็นทุลีดินคืนสู่ธรรมชาติโดยอัตโนมัติต่อมาเวทนาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาจะกำหนดได้ก็ว่าเฮาจะมาฮื้อมันเจ็บมันปวดเฮาก็บ่สามารถที่จะบังคับบัญชามันได้ในเรื่องแห่งความรู้สึกความรู้สึกถ้าเฮานั่งเมินเป็นเน็บเป็นชาแล้วร่างกายของคนเฮานั้นจะหันนะว่าถ้าว่าเฮานั่งต่อหน้ายามผู้รักผู้ใหญ่สมมติว่าเฮาอยากจะไปเข้าห้องน้ำแต่เปิ้นอู้ประจบด้วยความเป็นมารยาทใจเฮานั้นอยากจะออกไปห้องน้ำแต่ก็ออกไปบ่ได้ก็ต้องอดต้องทนนั้นก็เรียกว่าความทุกข์เมื่อความทุกข์บีบคั้นเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเปิ้นก็ฮ้องว่าเวทนาอันที่มันบ่มีความสบายเมื่อเฮาทนบัดได้เฮาจำเป็นที่เฮาก็จะต้องออกยืนตรงเคารพผู้ประชุมแล้วออกไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ปฏิกิริยาร่างกายของคนนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอเกิดขึ้นเวทนามันก็มีอยู่3ลักษณะด้วยกันสุขทุกข์บ่สุขบ่ทุกข์เพราะว่าบ่สุขบ่ทุกข์นี้ก็หมายถึงคำว่าบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมและสามารถที่จะวางนายกิเลสตัณหาปล่อยวางแห่งความยึดมั่นถือมั่นนั้นได้ต่อมาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสัญญาบ่มีตัวบ่มีตนเป็นสภาพแห่งอนัตตาเช่นเดียวกันเฮาก็ต้องพอความทรงจำของเฮาโยมพ่อโยมแม่เฮาจำในสิ่งที่เฮาประทับใจกับบุคคลที่เฮาประทับใจในเพื่อนที่เฮารู้ใจในบุคคลผู้มีพระคุณตนตัวของเฮาเกิดขึ้นถึงวันเวลาผ่านไปมากแค่ไหนเฮายังสามารถจดจำบุคคลเหล่านั้นได้แต่บุคคลที่เฮาสนใจและเฮาบ่อยากจะจำถึงจะคบค้าสมาคมอย่างใดก็ตามถ้าจากการประมาณสัก3 ปี4 ปี5 ปีมันก็จะเริ่มชื่อไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าเฮาบ่ได้เรียกบ่ได้หามันก็เลยจำเพียงแค่หน้าแต่จำชื่อบ่ได้นี่แหละเป็นสิ่งที่จะเห็นได้ว่าสัญญาก็บ่มีรูปบ่มีร่างบ่เที่ยงแท้บ่แน่นอนเปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอก็สามารถที่จะบังคับบัญชามันได้ประการต่อมาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนั่นก็คือตัวสังขารตัวนี้แหละเป็นตัวสิ่งที่ก่อให้เกิดแห่งอันตรายก็คือถ้าอุปมาเหมือนดังพ่อครัวหมายถึงว่าในครัวนั้นมันก็จะต้องมีเครื่องปรุงต่างๆนานาเกิดขึ้นเขาจะหื้อเผ็ดจะหื้อเค็มจะหื้อจางจะหื้อจืดจะหื้อหวานจะหื้อเปรี้ยวจะหื้อขม
มันก็ขึ้นอยู่ในการปรุงแต่งตัวนี้จิตใจของบุคคลเฮาก็ตามสถานญาติโยมทั้งหลายบางครั้งบางคราวถ้าเฮารู้ปะตันในสิ่งที่มันเข้ามาเยี่ยมเยือนของเฮาหมายถึงเขาว่าสิ่งที่เข้ามาเยี่ยมเยือนตลอดเวลาของเฮาก็คือรูปเสียงกลิ่นรสความสัมผัสถ้ารูปดีๆบางครั้งบางคราวเอาไปหันรูปร่างหน้าตาสาวสวยงดงามบังเอิญเขามีเจ้าของแล้วโดยความเจ้าเล่ห์ของเฮาแล้วเฮาก็ไปผลของว่าไปลักเล่นภาษาปัจจุบันของว่าเป็นกิ๊กเป็นก๊อกต่างๆนานาแล้วผัวเขานั้นจับได้เมื่อจับได้แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดฆ่ากันตายเพราะสาเหตุเพียงแค่รูปเท่านั้นแท้จริงรูปมันก็มามีแห่งความจีรังและยั่งยืนเกิดขึ้นสถานญาติโยมทั้งหลายต่อมาเสียงกระตามบางครั้งบางคราวเสียงดุด่าจะไปว่าเปิ้นจังเสียงที่เปิ้นชมเชยจะไปนึกว่าเปิ้นฮักเสียงหัวเราะจะไปเปิ้นว่าเหยียดหยามบางครั้งบางคราวก็เป็นสิ่งที่บุคคลเหล่านั้นความจริงมันก็มีความแตกต่างทำไมถึงพ่อแม่เดือดร้อนทำไมครูบาอาจารย์ถึงเดือดก็เพราะว่าเราเป็นตัวต้นเหตุในการกระทำที่เปิ้นบอกกันอย่างเอาไปแหมอย่างเปิ้นเราบอกไปซื้อ92เขาก็ไปดันเอา92ตัวอย่างนี้เป็นต้นนี่แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางครั้งบางคราวก็เป็นสิ่งที่คนเรานั้นจะหาได้ต่อมากลิ่นก็ตามกลิ่นที่เราชอบก็คือกลิ่นหอมกลิ่นที่เราไม่ชอบก็คือกลิ่นเหม็นกลิ่นนั้นมันมาจากไหนเล่ากลิ่นมันมาจากธรรมชาติถ้าเราได้ว่าหอมเหม็นก็เพราะว่าในสิ่งที่คนเรานั้นปรุงแต่งเกิดขึ้นมาถ้าอุตามวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าในจมูกของเรานั้นมันมีขนต่อมาสถานญาติโยมทั้งหลายลิ้มรสของคนเราเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยสิ่งที่เราชอบอย่างเช่นเราชอบอาหารหวานและบังเอิญเราเป็นโรคเบาหวานเขาห้ามให้เรากินหวานแล้วบางครั้งบางคราวเราบอกฟังหมอเราก็กินหวานมันก็เกิดแห่งความรุกรามเกิดขึ้นเพราะว่าเราปกป้องกันเราแล้วหมอถามว่ากินหวานมาก้าเราก็ยังปฏิเสธหมอว่าไม่ได้กินหวานไม่ได้กินหวานกินแต่ลำไยสุดท้ายก็หมอว่าลำไยน่ะกะเป็นตัวต้นเหตุอย่างนี้ต้นต่อมาวิญญาณก็คือเป็นตัวที่เกิดพร้อมกับรูปสถานญาติโยมทั้งหลายก็คือแปลตัวว่าวิญญาณนี้ก็คือตัวรู้นั้นไม่มีซับหลายตัวก็คือจิตกับตัวรู้นี่ก็คือวิญญาณนี่มันเกิดพร้อมกับรูปจักขุวิญญาณโสตวิญญาณคณะวิญญาณในที่นี้ไม่เจ้าว่าผีเด้อสถานญาติโยมทั้งหลายแต่ว่าความรู้ในสิ่งที่รูปเสียงกลิ่นรสมาสัมผัสภายในมันรู้แต่มันยังไม่ได้ปรุงแต่งเตื้อสถานญาติโยมแล้วสรุปว่าอนัตตาก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราบ่สามารถที่จะบังคับบัญชาบ่ให้มันเกิดได้มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามธรรมชาติเราจะสั่งร่างกายของคนเราว่าบ่ให้แก่บ่ให้เจ็บบ่ให้เป็นนั้นมันเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ในความประมาทและมีแห่งคำว่าอัตตา
อัตตาเนี่ยความหลงตัวตนความมัดความเปิ้นของว่าความกอดรัดมัดเหวี่ยงในสิ่งที่เป็นตนตัวของเรามากเกินไปแล้วก็จะทำให้เรานั้นมามีความสุขใจเกิดขึ้นแต่ถ้าว่าคนเรานั้นคิดไปเสียว่าบางคนวันนี้มีแต่เรื่องแต่ราวถ้าเราคิดทันและเราก็ปล่อยวางมันกำเดียวมันก็จะผ่านไปเหมือนดังสายน้ำศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเวลากับเช่นเดียวกันมันก็กลายมามีวันหยุดและก็เป็นสิ่งที่เราจะหันได้ว่าพุทธองค์นั้นได้ตึงตัดบอกไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุก็ต้องมีผลสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดดับเกิดดับแตกดับแตกดับไปประการเช่นนี้บางสิ่งบางอย่างคนเฮานั้นถ้าเฮาคิดแล้วมันบ่ได้ประโยชน์อย่างขึ้นมาเฮาก็คงปล่อยวางเสียเพราะว่าเฮาบ่สามารถจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้แล้วเฮาปล่อยผ่านไปอารมณ์สิ่งที่คนเฮาบ่ชอบจะเป็นความรังเกียจกับคนที่ดูหมิ่นดูแฟนเฮาก็แผ่เมตตาให้เขาเสียแล้วเฮาก็ปล่อยให้มันผ่านไปเพราะว่าเฮาก็ขดไปมันก็เป็นไฟเผาจิตใจของเฮาเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเฮาแผ่เมตตาเล่ามันก็เป็นการพึ่งอภัยและอโหสิกรรมและก็เป็นสิ่งที่จะหันได้ว่าจิตใจของเฮานั้นก็สบายในที่นี้เนี่ยทำไมตุเจ้าถึงบอกโยมพ่อโยมแม่ว่ามีอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเราตัวเราก็ไม่ใช่ตัวเราแล้วไอ้ยังเป็นเราจิตศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจิตแล้วไอ้ยังเรียกว่าจิตนะจิตก็คือความนึกคิดจิตก็มาสร้างการที่เป็นว่ากระบวนแห่งความคิดจิตนี้เป็นตัวที่สั่งสมจิตปัจจัยสมองจิตก็คือพวกเขาว่ามันมีจิตใต้สำนึกจิตสำนึกมันเป็นนามธรรมไม่มีรูปไม่มีกลิ่นไม่มีเสียงแล้วจิตตัวนี้ถ้าเฮามองหูตันเล่เหลี่ยมแห่งกิเลสมองหูตันเล่เหลี่ยมของอวิชชามันก็จะพาจิตของเฮาไปตกต่ำเหมือนดังน้ำที่ตกอะไรที่สูงลงสู่ที่ราบที่ต่ำถ้าว่าเฮาฝืนไปถึงก็ว่าเฮารักธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเพิ่นเฮาว่าฝืนกระแสถ้าเฮาฝืนได้มันก็ก่อให้เกิดจิตใจของเรานั้นสบายการฝืนนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในการกระทำอันอย่างก็ตามถ้าเฮาบ่ลงมือทำเฮาก็มองว่าสิ่งนั้นมันมีอุปสรรคและมีปัญหาอันอย่างพ้องในสิ่งที่เฮานั้นกระทำถ้าเฮาลงมือกระทำแล้วเฮาก็จะรู้แล้วเป็นสิ่งที่เป็นตัวแห่งเขาว่าจิตตัวนี้น่ะตราบใดบ่เข้าสู่แห่งพระนิพพานเวียนว่ายตายเกิดถ้าเฮาทำบ่ดีก็ไปตกอบายภูมิไปสู่ภพภูมิที่บ่ดีเป็นอยู่ในสัตว์เดรัจฉานพ้องเปรตพ้องอสุรกายพ้องสัตว์นรกพ้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเมื่อกรรมเว้นมด
ให้ดีก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ยังมีเศษเสี้ยวแห่งกรรมปากแหว่งไปดันโบอาการ12ประการประพบยังมีติเศษมาหรือติเศษมาแพ้อาหารต่างๆนานานี่ก็เรียกว่าโรคกรรมบางครั้งบางคราวกระติดมาเมื่อมีความแก่ตัวหรือว่าเมื่อน้อยๆเพดานหัวใจโบลิ้นหัวใจหัวอย่างเงี้ยสาราญาติโยมทั้งหลายเรียกว่าเศษแห่งกรรมเอาละวันนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนเหลือพอเวลากันเดี๋ยวให้พวกหนาสัก5 นาทีขออนุโมทนาผู้รับชมรับฟังทาง Facebook มีน้องคนเดิมคุณโยมกันนิกาแม่ประณีโยมดวงเนตรเพื่อกำลังใจเด้อป่อนนั้นกำพลดวงดีแม่นิเวศยะมาซับอนุโมทนาเด้อแม่เด้อรับฟังอยู่แม่สมศรีน้อยปัญญาผู้รับฟังตั้งมือถือมีแม่วรีกระเสมพันธ์แม่หอมป่าสางแม่ประกายพึกเนาะที่รับฟังทุกเจ้าบ่ได้เปิดเสียงเด้อแม่เด้อตอนนี้เปิดละพ่อหนานเตรียมตัวเลยโยมพ่อโยมแม่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบางวันก็ร้อนบางวันก็เย็นบางวันก็ชื้นบางวันก็ร้อนอ่วมเนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการด้วยกันขอกราบเมตตาบารมีธรรมท่านพระคุณเจ้าด้วยความเคารพสูงยิ่งครับท่านเจ้าครับเจ้าเจริญพรเด้อพ่อหนานวันนี้คือพ่อหนาน4 นาทีเด้อเอาหม้อพอด้วยความคุ้นเคยเจ้าโยมปีนนะชากาแฟก็รับฟังอยู่เนาะอ้าววันนี้พูดถึงว่ามีเราไม่มีเราพ่อหนานขยายความเพิ่มหน่อยเนาะสมมุติที่เป็นตัวตนคือร่างกายของเราที่เรายึดถือว่านี่คือของเรานี่คือตัวเราเป็นของเรายึดมั่นถือมั่นแต่มันไม่ใช่ของเราเพราะมันไม่ได้อยู่ในอนัตธรรมบังคับบัญชาของเราตามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วก็ดับสลายไปในที่สุดมันถึงแม้ว่าจะบังคับจะได้มันก็มาอยู่คงทนได้มันแปรสภาพของมันไปเป็นจะอีตลอดกาลท่านพระพุทธเจ้ามันไม่อยู่ในรูปเดิมของมันแต่มันมีการต่อเนื่องกันที่ท่านเจ้าว่าสันติต่อเนื่องโดยที่เราสามารถรู้ได้มันต่อกันละเอียดแล้วไปเหมือนเตียนที่มันจุดขึ้นแล้วมันคือแสงสว่างมันก็หมดไปทีละน้อยทีละน้อยแต่เราสามารถรู้ว่าที่มันหายไปช่วงไหนเพราะมันมีการต่อเนื่องเราสามารถรับรู้ได้ดังนั้นร่างกายสังขารของเราเป็นเพียงแร่ธาตุอย่างหนึ่งที่อุบัติขึ้นมาตามธรรมชาติของมันจริงอยู่ที่จะมีมารดาเป็นแดนเกิดที่คือกำเนิดมีบิดาเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้เกิดการกำเนิดขึ้นแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติมันสามารถที่จะอยู่ตลอดไปได้ประเด็นนี้ซ่อมเกิดยากครับว่าไหนเนาะครับยุคสมัยเดียวนี้ท่านพระพุทธเจ้ามันสภาพสิ่งแวดล้อมความเป็นอยู่มันเป็นเช่นนั้นถ้ามีลูกหลายท่านพระพุทธเจ้ามันก็ลำบากในการทรงห้ามทรงเฮียนและการดูแลครับพ่อแม่ต้องไปทำงานและจะไปจ้างเพื่อนพ่อมันเรียกท่านเจ้ามันใจบุญเยอะครับเอาว่าปัจจัยว่านะไว้คนเฮามันไปเกือกกันว่าโรงเรียนนี้เรียนแล้วมีวิชาความรู้ดี
แล้วก็โรงเรียนประชารัฐโรงเรียนรัฐโรงเรียนประชาบาลเนี่ยถ้าก็ลองดูสังเกตในปัจจุบันมีแก่นักเรียนนานาชาติกันทั้งหมดจะเป็นพี่น้องไทยใหญ่มองแมวกันอย่างกระตามพองไปเสียทุกตีแล้วถามว่าครูสอนนั้นกอไก่กับกอไก่ในเมืองเหมือนกันก็เพราะนั้นจริงๆความรู้มันก็ทัดเทียมกันนะท่านพระคุณเจ้าครูที่สอนนั้นนั่นก็จบอย่างเดียวกันนะท่านพระคุณเจ้าเขาก็ลองดูว่าพ่อแม่ของเขาแต่ก่อนมีลูกเป็นโหลบางคนก็ปีเป็นสาวปลายขึ้นแต่ยังหล่อเลี้ยงกันมาได้ใหญ่ขึ้นมาพ่องตายพ่องก็มีเนาะเปิดมีหลายเปิดก็โยนไปกันได้เปิดเลี้ยงกันได้ก็ถ้าว่าอดเข้าตายที่บ่มีท่านเจ้านอกจากเป็นโรคภัยไข้เจ็บท่านพระคุณเจ้าคนเฮาไปเกือกันว่าโอ้ต้องไปเรียนปิ้นต้องไปเรียนมงฟอร์ดต้องไปเรียนดาราต้องไปเรียนยุพราชต้องไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์อ้าวแล้วจะมาจมบอกว่าค่าใช้จ่ายสูงก็เพราะว่าตัวเก่าอยากจะให้ลูกทับเทียมเป็นผู้นำแนวหน้าแต่ถ้าว่าลูกเรียนจบโอ้แม่อยู่กับบ้านก็จองมันก็หมายถึงเขาว่าเขาก็ลงทุนเสียเวลาแล้วคุณภาพเนี่ยเขาวัดกันที่ไหนอ่ะวัดกันที่คุณธรรมใช่ครับพระดานใช่ครับความรู้ต้องคู่กับคุณธรรมท่านพระคุณเจ้าถึงแม้ว่าจะจบมาแล้วจบเหมือนกันหมดแต่ประสบผลสำเร็จนั้นมันมีน้อยเพราะว่าถ้าเอามั่นตั้งคงอยู่ทำงานราชการเพิ่นฮักน้อยท่านเจ้ามันจบมาแต่ละปีนั้นมันรู้เป็นแสนแล้วเพิ่นฮักแค่หลักหมื่นเนี่ยท่านพระคุณเจ้ามันจะเก่งอย่างไรมันก็จึงบ่สามารถจะฮักได้เพราะว่าอัตราที่เพิ่นฮักนั้นมันจำกัดอยู่แล้วท่านเจ้าเขาก็ลองดูว่าเขาบอกทั้งว่าที่อื่นที่แก่เขาว่าคนเมืองกับพี่น้องไตเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็เพราะว่าเขากลัวลูกลำบากแล้วเขาเหมือนให้ลูกได้เรียนรู้แห่งความลำบากแต่ก่อนนี่เขาเป็นละอ่อนนี่เพิ่นเขาอยู่ป.3เขาก็ได้สักผ้าสักมดบ่มดมันก็เป็นไปแห่งเรื่องนึงแล้วก็เป็นสิ่งที่จะได้ว่าเข้าครัวก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแต่ทีนี้ลูกในสมัยปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่ไม่มีเวลาให้ก็เพราะว่าการงานในการกระทำแต่พ่อแม่หาเงินมาบางครั้งก็บางเดือนก็พอบางเดือนก็บ่พอเพราะว่าลูกนั้นไปเรียนที่ดีๆธรรมะโรงเรียนประชาบาลเนี่ยตกก่อนเนี่ยหมู่เฮาก็เรียนประชาบาลเฮาก็พออ่านออกเขียนได้และเรียนรู้ไปถามธรรมชาติช่างบางคนก็จบเพียงแค่ป.4 อาศัยครูพักรักจำดีกว่าบุคคลที่จบเทคนิคมาจบทฤษฎีมาแต่งานกระทำนั้นบ่ได้เนาะมันเรียนรู้ภาคมันเป็นภาควิชาการมันเป็นทฤษฎีท่านเจ้ามันมาได้ปฏิบัติแต่พ่อแม่สอนเฮานี่มันเป็นการสอนเฮาเรียนรู้ด้วยตัวเองสามารถเอาตัวรอดได้เลี้ยงชีวิตตัวเองได้สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้ให้เรารู้ทุกผู้สุขอย่างที่เราได้ยินว่าพ่อแม่รังแกฉันแท้ที่จริงแล้วเปิ้นปุ๊บเปิ้นตีแล้วเปิ้นสั่งสอนเรานะเพราะเปิ้นเราได้อยู่กับสังคมได้ช่วยเหลือตัวเก่าได้นะพระคุณเจ้าแต่สมัยปัจจุบันนี้พ่อแม่เลี้ยงลูกแบบปะโตต้องช่วยเหลือดูแลเรื่องเงินเรื่องทองคือลูกได้สุขสบายรู้ไหมว่าลูกความสุขสบายที่พ่อแม่มอบคือนะทำเพื่อลูกเนี่ยอย่างกอบจ้างเนี่ยอย่างปกติท่านพระคุณเจ้านี่แหละก็เป็นสิ่งที่มันมีทั้งคุณและโทษสรุป
ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากจิตเนาะพ่อหนาเนาะเป็นเช่นนั้นครับท่านเจ้าแล้วก็มันยุคการสมัยมันเปลี่ยนเป็นไปตามยุคตามกาลมันเอาก็สามารถที่จะไปเปรียบเทียบว่ายุคไหนดียุคนี้ดีหรือยุคของเฮาดีอ่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของมันแต่ว่าเมื่ออยู่แล้วขอให้เป็นคนดีที่สังคมยอมรับมีบทบาทที่สังคมยอมรับได้แล้วก็มีคุณธรรมอันนี้ก็ถ้าผมเป็นพ่อเป็นแม่ผมก็ภูมิใจละในเรื่องที่จะประสบผลสำเร็จในด้านการศึกษานั้นเขาส่งเต็มที่แต่ว่าเขาจะทำเพื่อมันสมความตั้งใจของเขานั้นก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสของเขาครับจะขอให้เขาเอาตัวรอดได้ก็ใจได้นะครับท่านเจ้าครับเจ้านี่ก็เป็นสิ่งที่เอาจะหันได้ว่าหันป้อนของว่าหันจ้างขี้จะไปขี้ตัวจ้างเนาะโอ้คนเราต้องรู้ประมาณครับต้องรู้ประมาณในตัวในตนต้องเอาละป้อนหันเลยเวลามันนักละขอการศึกษาเป็นทางท่านเจ้าที่ได้นำคำสอนคติอุทาหรณ์สอนใจวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านญาติธรรมกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านได้ศึกษาธรรมะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันขอพระคุณครับสวัสดีครับเจ้าบุญรักษาอ้าวโยมพ่อโยมแม่ที่ฟังอยู่ทางบ้านอนุโมทนาผู้ใจเฟซบุ๊กว่าสู้เพื่อลูกทั้งสองเนาะใครจะโทรมาได้เด้อ063-163-9950อย่างในยุคปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ว่าเราอ่อนที่จะเข้าวัดจะเข้าวาที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่จะปาเกิดแห่งความซึมซับนั้นมันมีน้อยเพราะว่าเราเอาเราอ่อนห่างจากวัดแล้วพอเวลามีปัญหาในสังคมก็โทษทางสถาบันศาสนาโทษพระสงฆ์องค์พระเจ้าแต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเฮาพาลูกเต้าเข้าวัดเข้าวาวัดบางวัดก็มีการจัดประพฤติปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์ตำบลนี้ก็มีวัดทุ่งหนุนน้อยตำบลหนองหานตำบลสันพระเนตรตำบลสันทรายน้อยก็มีวัดสังขยมอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าเฮาอยากจะซึมซับอย่างไรถ้าเฮาอยากจะกินมะนาวเฮาก็ต้องปลูกมะนาวและเฮาจะอย่างไรมะนาวของเฮานั้นออกมามีผลดกและผลงามและสามารถที่จะกันได้เนาะเจริญพรแม่เรือนมูลแม่เรือนแก้วเจ้าแม่เจ้าเจ้าเจ้าจะไปเงี้ยไม่ใช่แม่เอาบอกเวลาเขาไปตัดน้ำพริกใครบอกว่าตัดน้ำพริกจังจะไปเงี้ยตอนสุดท้ายแม่กันเงี้ยเนี่ยแหละเอ้ยเป็นธรรมชาติเนาะผลรักษาเด้อแม่เดือนแก้วสายสุดท้ายจะมีไผ่พ้อง0631สุขพรม9950เอาละเวลาหมดพอดีขอบรรพุก็มาติดตามกันใหม่ขอบุญกินบุญทานปกปักรักษาโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังข
อให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตใจแข็งแรงมีลมหายใจมีชีวิตกำจุรพุทธศาสนาเหมือนกันทุกนันทุกคนอายุวโนสุขังพระลัง
Facebook ด้วยที่ไปกราบทางหลวงพ่อเจ้าคุณอลงกฎนะคะเห็นครับ แล้วก็ทราบเรื่องราวเบื้องหลังเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าแต่ทีเนี้ยคือตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะการเข้าไปกราบว่ามีนัยยะอะไรหรือเปล่าคิดว่าไปกราบเพราะท่านไปหลายวัดถูกไหมคะในพื้นที่ลพบุรีใช่แต่ทีเนี้ยมันมีเพจหนึ่งเพจบิ๊กเกรียนโพสต์รัวๆในเช้าวันนี้พี่กล้าเนี่ยเดี๋ยวไล่เรียงให้ดูแต่อันนะครับบางข้อความอาจจะอ่านไม่ได้นี่คนเมืองลี
คร้ายเงียบสนิทไม่ถามอะไรสักคำเขาขับพาไปส่งที่อยู่ที่ชายคนนั้นบอกเมื่อชายคนนั้นลงจากรถเขาพูดว่าจะคิดเงินเท่าไหร่ตอนนั้นเองที่ลาวกล้าเข้าใจว่าเขาถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์